ามึงอ่ะออนน่ะไหนจะแทงอ่ะออนใส่อ่ะถ้าใส่4-5 กรัมออนเราอ่ะ4-5 กรัมอ่ะผมรู้ด้วย ไอ้18 กรัมอ๋อทำได้4-5เนี่ยมาเลยดูดูออนแต่อวดเก่งผ่าเนี่ยออนนะโอ้ตีมือนะแต่มาอยู่ป.5นะกลางเฮาจ้างอยู่เปลือกนะโดดเงียบปากเขาเอาไว้โอ้ตะกี้มึงบอกโดดเงียบปากเลยก็อ้าปากเลยน้าอ้อยทอดเกลือมาทำไมเกลือมาแต่ไม่มึงทอดนะอ้าปากก็แต่อ้าปากทำปากกาค่ะมึงทำหนึ่งอ้าปากอะไรมึงทำหนึ่งเลยทำหนึ่งเลยใช่